วิวสวยน่าชมอุ้ยดูเขาจุดพลุอ้วนอย่าเพิ่งไม่รู้สิอ๋อมูลมังเอามูลมังเหรอมูลมังอยู่ราชภัฏเราเชิญวันที่15เข้าวันสุดท้ายเลยไม่วันที่15นู่นเขาเปิดวันนี้เขาว้าวซูมก่อนนะโอ้อ้วนถือเครื่องนี้หน่อยเร็วอ้วนห่างเรา1 กิโลนับ5 ครั้งนับแสงขึ้นเหลือแล้วระเบิดก่อน1 1 2 1 3 1 4 1 5เอาเดี๋ยวดูแสงนะ1 1 1 2 1 3 1 4 1 5ตึ้มไอ้มุมนั้นแรงว่าห่างเรา1 กิโลนับถึง10มันเท่าไหร่นี่แหละคำนวณวิชาทหารเราเป็นคำนวณอ๋อนกมันมานี่เพราะเสียงใช่ไหมนกไปได้ไหมเนี่ยเอฟเฟกต์ของนกมนต์มาอีสานราชภัฏ